ในขณะที่ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับทางด้านในส่วนของกลุ่มฮามาสนั้นก็ดูเริ่มที่จะลุกลามบานปลายนะครับล่าสุดนั้นมีข้อมูลด้านความมั่นคงในเลบานอนก็บอกว่ากองทัพอิสราเอลนั้นปฏิบัติการโจมตีข้ามพรมแดนในเขตทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย9รายจากจำนวนทั้งสิ้น7รายนั้นเป็นพลเรือนส่วนที่เหลือนั้นเป็นสมาชิกกลุ่มฮิซบอลเลาะห์และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับขณะที่กองทัพอิสราเอลนั้นออกแถลงการว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายหลายแห่งทางตอนใต้ของเลบานอนซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เพื่อตอบโต้ที่ทหารอิสราเอลนายหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกโจมตีด้วยจรวดที่ยิงข้ามพรมแดนจากเลบานอนมายังฐานทัพทางเหนือของอิสราเอลด้านสหประชาชาติครับก็ออกแถลงการเรียกร้องคู่กรณีทุกฝ่ายอดกลั้นและถอยห่างจากการใช้ความรุนแรงอย่างไรก็ตามทางด้านพลเรือเฮอร์ซี่ฮาเลวีประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมอิสราเอลกล่าวว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลนับจากนี้จะมีความเป็นเชิงรุกมากขึ้นและกองทัพอิสราเอลจะใช้สรรพกำลังทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อจัดการกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เหตุการณ์ดังกล่าวบนชายแดนระหว่างเลบานอนกับอิสราเอลถือเป็นความรุนแรงซึ่งมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดภายในวันเดียวนับตั้งแต่สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสปะทุขึ้นเมื่อวันที่7ตุลาคม2566ที่ผ่านมาครับขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะผู้นำอิสราเอลอย่างเบนจามินเนทันยาฮูนะคะได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์คลิปแล้วก็ระบุชัดเจนเรื่องของการกดดันทางทหารเรื่องของการเจรจารวมไปถึงวันนี้กลุ่มฮามาสเองต้องมีการทิ้งข้อเรียกร้องของตัวเองเพื่อให้กระบวนการต่างๆสามารถดำเนินการต่อไปได้ซึ่งอิสราเอลยืนยันว่ายังคงดำเนินการต่อไปก็ทำให้หลายชาติมีความกังวลนะคะโดยเฉพาะชาวปาเลสไตน์มีการโพสต์คลิปวิดีโอว่าตอนนี้สถานการณ์ในข่านยูนิสไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่โรงพยาบาลนัสเซอร์หรือแม้กระทั่งเห็นว่ามีซากปรักหักพังควันต่างๆหรือว่ากระสุนต่างๆอย่างแพทย์รายหนึ่งระบุว่าอิสราเอลมีการยิงกระสุนโดยตรงใส่ไปในพื้นที่ของโรงพยาบาลให้คนที่เป็นผู้ป่วยเป็นแพทย์หรือคนที่ลี้ภัยต้องหลบต้องหลีกหนีจากอันตรายจากกระสุนขณะที่ทางด้านของหลายชาตินะคะก็ออกมากดดันแล้วก็เรียกร้องที่จะให้กับผู้นำอิสราเอลหรือว่าเบนจามิน เนทันยาฮูนั้นออกมายุติแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการหารือการเจรจากันขณะที่ดรริกรีเพอร์คอนผู้แทนองค์การอนามัยโลกประจำดินแดนปาเลสไตน์ออกมาเตือนชัดเจนค่ะว่าถ้าเกิดว่ามีการโจมตีหรือว่ายังคงปฏิบัติการแบบนี้ต่อไปอาจจะทำให้ผู้ที่บาดเจ็บนั้นเพิ่มขึ้นซึ่งตอนนี้มันอยู่ในภาวะที่ตึงตัวอย่างหนักรวมไปถึงเรื่องของการสูญเสียความสามารถในการรักษาโดยสิ้นเชิงเหมือนกับที่ทีมแพทย์และก็ผู้ป่วยในโรงพยาบาลอัลนัจราในเมืองราฟาระบุชัดเจนเลยว่าตอนนี้อัตราเสียชีวิตของผู้ป่วยโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น 5-6 เท่าจากช่วงเวลาปกติโดยปกติแล้วจะมีผู้ป่วยที่เขามาล้างไตที่โรงพยาบาลนี้ณวันนี้เองสามารถล้างไตได้แค่2ครั้งต่อสัปดาห์ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่เพียงพอหรือว่าเกิดปัญหาเรื่องของการโจมตีจากอิสราเอลมากกว่านี้จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นเสียชีวิตด้วยค่ะครับไปดูกันต่อนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นหลายประเทศนั้นออกมากดดันไปยังทางด้านอิสราเอลนะครับเพื่อให้หยุดยิงในฉนวนกาซาทันทีนะครับล่าสุดนั้นผู้นำแคนาดาออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์ออกคำแถลงร่วมกันเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมในกาซาทันทีหลังมีรายงานว่าอิสราเอลนั้นกำลังเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินบุกเมืองราฟาเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮามาสอันจะนำไปสู่การสังหารหมู่พลเรือนปาเลสไตน์นับล้านคนที่หลบภัยอยู่ที่นั่นซึ่งทั้ง3ชาติบอกว่ามีความกังวลอย่างยิ่งต่อสิ่งต่างๆที่บ่งชี้ว่าอิสราเอลกำลังเตรียมเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาการใช้ปฏิบัติการทางทหารในราฟาจะก่อให้เกิดหายนะการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมทันทีคือสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลกล่าวย้ำชัดนะครับว่าอิสราเอลจะเดินหน้ากวาดล้างกลุ่มฮามาสในเมืองราฟาซึ่งถือเป็นสถานที่หลบภัยแห่งสุดท้ายของชาวปาเลสไตน์นับล้านคนที่ต้องพลัดถิ่นฐานมาอยู่ร่วมกันทางตอนใต้ของฉนวนกาซาผู้นำทั้ง3ประเทศเรียกร้องให้อิสราเอลระงับแผนจู่โจมเมืองราฟาขณะเดียวกันนั้นก็ย้ำว่าการหยุดยิงต้องไม่เกิดขึ้นฝ่ายเดียวและพวกฮามาสเองก็ต้องยอมวางอาวุธรวมทั้งปลดปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่ตามออกมาทันทีคำแถลงนั้นยังอ้างไปถึงคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ เมื่อเดือนมกราคมหลังจากที่รัฐบาลแอฟริกาใต้ยื่นฟ้องอิสราเอลฐานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์โดยระบุว่าอิสราเอลมีพันธกรณีตามคำสั่งศาลที่จะต้องปกป้องชีวิตพลเรือนชาวปาเลสไตน์และเปิดทางให้คนเหล่านี้ได้เข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่จำเป็นการปกป้องชีวิตพลเรือนคือสิ่งสำคัญที่สุดและเป็นข้อบังคับทางกฎหมายและมนุษยธรรมระหว่างประเทศพลเรือนปาเลสไตน์ไม่ควรต้องมาแบกรับเคราะห์กรรมจากความพยายามทำให้ฮามาสนั้นพ่ายแพ้จากฝั่งของอิสราเอลครับ
คุณผู้ชมนะคะไปดูความคืบหน้าเรื่องของการที่ประกาศเงินบริจาคหรือว่าบริจาคให้กับทางด้านของสำนักงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งอิสราเอลรวมไปถึงชาติพันธมิตรเนี่ยมีการประกาศระงับความช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีสมาชิกประมาณ12คนเนี่ยเข้าไปข้องเกี่ยวกับกลุ่มฮามาสส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสเปนเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะมีการส่งเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมให้อีก3.5 ล้านยูโรให้กับสำนักงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติเหมือนกับที่โปรตุเกสก็ประกาศว่าจะเพิ่มเงินช่วยเหลืออีก1 ล้านยูโรล่าสุดนี้นะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของไอร์แลนด์มิเชลมาตินแถลงการพร้อมกับที่มีการพบปะพูดคุยกับฟิลิเป้ลาซาซูนีหัวหน้าหน่วยงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติระบุแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าหลังจากนี้ไอร์แลนด์จะบริจาคเงิน20 ล้านยูโรให้กับสำนักงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติแล้วก็มีการเรียกร้องว่าอยากจะให้ชาติพันธมิตรหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยที่เคยบริจาคนั้นกลับมาดำเนินการเพราะว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าต้องการที่จะให้นำเงินเหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์อีกหลายล้านคนที่ต้องการความช่วยเหลือขณะที่สำนักงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติฝั่งของอิสราเอลมีการผ่านการพิจารณาเบื้องต้นด้วยสภานะคะคะแนน33-10 เสียงเรื่องของร่างกฎหมายห้ามสำนักงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติปฏิบัติการบนพื้นดินของรัฐอิสราเอลคืออิสราเอลมีการระบุแบบนี้ว่าที่ผ่านมามีการใช้พื้นที่รวมไปถึงให้ความรู้เรื่องของความเกลียดชังอิสราเอลและแม้ว่าร่างกฎหมายในเบื้องต้นจะผ่านไปแต่ว่ายังต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมอีก3 ครั้งในการประชุมใหญ่ของรัฐบาลของอิสราเอลด้วยค่ะครับทีนี้ไปดูสถานการณ์ในทะเลแดงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าเส้นทางทะเลแดงกลายเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าที่อันตรายนะครับเมื่อทางด้านกลุ่มฮูตีในเยเมนนั้นได้โจมตีเรือบรรทุกสินค้าโดยเฉพาะเรือที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอิสราเอลสหรัฐอเมริการวมถึงอังกฤษนะครับแต่ว่ามีกองเรือบรรทุกสินค้าจากชาติหนึ่งที่เรียกว่าเดินทางขนส่งสินค้าผ่านทางทะเลแดงผ่านคลองสุเอตอย่างปลอดภัยนั่นก็คือกองเรือบรรทุกสินค้าของประเทศจีนนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าที่ผ่านมานั้นเรือคอนเทนเนอร์ที่เกี่ยวข้องกับจีนมีสัดส่วนการเล่นผ่านทะเลแดงก่อนหน้านี้ไม่ถึง15%นะครับในปีที่ผ่านมาแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาของเดือนมกราคมสัปดาห์ที่2ของเดือนมกราคมคุณผู้ชมเขาบอกว่าส่วนแบ่งการเดินเรือเพิ่มขึ้นถึง2 เท่าเป็น28%จากการเปิดเผยของผู้เชี่ยวชาญบริษัทชิปปิ้งรายย่อยกำลังใช้เส้นทางผ่านช่องแคบบับเอามันดับในทะเลแดงอย่างคึกคักโดยมีการแพร่กระจายข่าวกันออกไปจากจีนนะครับว่าเชื่อมั่นในแนวทางร่วมระหว่างจีนกับอิหร่านจะเป็นภูมิคุ้มกันให้รอดพ้นจากการโจมตีของกลุ่มฮูตีเนื่องจากกลุ่มฮูตีนั้นมีอิหร่านเป็นลูกพี่ใหญ่ส่วนจีนนั้นก็เป็นผู้ที่รับซื้อน้ำมันจากชาติตะวันออกกลางในเวลานี้ซึ่งการเดินเรือผ่านทางทะเลแดงนั้นเขาบอกว่าทุกวันนี้ทางด้านเรือบรรทุกสินค้าของจีนนั้นจะแสดงสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าเป็นเรือบรรทุกสินค้าจากประเทศจีนและก็สามารถเล่นผ่านทะเลแดงโดยที่ไม่ถูกโจมตีจากจรวดจากฝั่งของทางด้านกลุ่มฮูตีแต่อย่างใดก็เลยกลายเป็นการบอกกล่าวกันครับของบรรดาเรือบรรทุกสินค้าของจากจีนจากเดิมที่ต้องไปอ้อมแหลมกูโทบบอกว่าทุกลำก็สามารถผ่านทะเลแดงได้ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นไปตามความประสงค์ของกลุ่มฮูตีก่อนหน้านี้นะเพราะเขาประกาศชัดเลยว่าเรือบรรทุกสินค้าของชาติอื่นเขาไม่ยุ่งเขาจะจัดการเรือบรรทุกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลเช่นมีเจ้าของเป็นอิสราเอลขนส่งสินค้าไปส่งอิสราเอลและก็จากสหรัฐอเมริกาและรวมถึงอังกฤษเพราะว่าสหรัฐกับอังกฤษนั้นจับมือกันไปโจมตีพวกเขาไงไปโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมนดังนั้นเรือชาติอื่นเขาบอกเขาไม่ยุ่งก็เล่นผ่านได้และก็นี่จีนพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วพวกเขาสามารถเล่นผ่านได้และเรือเล่นผ่านเพิ่มขึ้นถึง2 เท่าในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงเดือนมกราคมครับแต่ว่าช่วงนี้เรื่องราวข่าวสารต่างประเทศนั้นมีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะการออกมาพูดของอีลอน มัสก์นะครับซึ่งอีลอน มัสก์นั้นเป็นมหาเศรษฐีของ Tesla และก็ SpaceX นะครับเขาไปพูดคุยกับทางด้านกลุ่มวุฒิสมาชิกสภาของสหรัฐหรือว่าสวของสหรัฐครับโดยทางด้านอีลอน มัสก์นั้นแนะนำบอกว่าให้รัฐบาลของสหรัฐอเมริกานั้นหยุดการช่วยเหลือยูเครนได้แล้วช่วยไปก็เปล่าประโยชน์และที่สำคัญก็คือเขาบอกเลยนะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่มีทางหรอกที่จะแพ้สงครามยูเครนในครั้งนี้ยังไงปูตินก็มีชัยชนะนะครับซึ่งอีลอน มัสก์บอกแบบนี้ว่างบประมาณส่วนนี้มันไม่ช่วยอะไรให้ยูเครนทำให้การทำสงครามนั้นมันมีแต่ยืดเยื้อออกไปอีกนี่ไม่ใช่การช่วยเหลือยูเครนแต่มันจะทำให้ยูเครนนั้นเสียหายและสิ่งสำคัญคือมันจะทำให้คนหนุ่มคนสาว
ของยูเครนเสียชีวิตก่อนเวลาอันควรนะดังนั้นการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาควรยุติเสียทีและไม่มีทางที่ปูตินนั้นเนี่ยจะแพ้ในการทำสงครามกับยูเครนอีลอน มัสก์นั้นบอกเนี่ยครับว่าแน่นอนถ้าปูตินถอยออกจากสงครามในเวลานี้เนี่ยตัวปูตินนั้นมีโอกาสจะถูกลอบสังหารดังนั้นเนี่ยเขาไม่ถอยแน่เขามีแต่จะเดินหน้าจัดการกับยูเครนวิธีการที่ดีที่สุดสหรัฐต้องหยุดการช่วยเหลือความเห็นเนี่ยครับของทางด้านอีลอน มัสก์เนี่ยเขาสนทนากับทางด้านสวเจดีแวนสวไมลี่แล้วก็วิเวกรามสวามีนะครับซึ่งรามสวามีเนี่ยนะครับเพิ่งถอนตัวออกจากการเป็นตัวแทนลงชิงแข่งขันตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยหน้าของพรรคริพับลิกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอีลอน มัสก์ก็บอกนะฮะว่าหลายคนเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาเนี่ยพยายามแก้ต่างให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเขาบอกมันเป็นเรื่องไร้สาระเขาจะมาแก้ต่างให้ปูตินได้ยังไงบริษัทของเขาเนี่ยนะครับทำลายหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อทำลายปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียเขาเองเอาเรื่องของ Starlink เนี่ยไปช่วยชาวยูเครนตอนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ก่อนหน้านี้ยูเครนบอกว่าเขาเนี่ยขายระบบ Starlink เนี่ยให้กับกองทัพรัสเซียเขาบอกไม่มีก็ไม่ได้ขายให้นะไม่ได้ขายให้แต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยก็บอกว่าวิธีการที่ดีที่สุดตอนนี้คือเสนอแนวคิดฟื้นฟูสันติภาพในยูเครนซึ่งที่ผ่านมานั้นรัฐบาลรัสเซียเนี่ยก็เคยออกมาชื่นชมอีลอน มัสก์นะว่าแนวทางของอีลอน มัสก์นั้นเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับซึ่งถ้าตอนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขายังโพสต์สำรวจความคิดเห็นโดยให้ผู้ใช้งาน X เข้ามาโหวตว่าคิดเห็นต่อแผนการอย่างไรในการที่จะดำเนินการเนี่ยครับให้ยุติความขัดแย้งซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นเนี่ยนะครับก็มองไปในทิศทางที่บวกนั่นก็คือเห็นด้วยกับอีลอน มัสก์ว่าควรที่จะยุติเรื่องของสงครามครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับโดยสื่อมวลชนนั้นถามเนี่ยนะฮะว่าการแข่งขันการชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกาที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ระหว่างทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งเป็นผู้นำอยู่ณขณะนี้กับทางด้านอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยปูตินเนี่ยอยากให้ใครเป็นผู้นำสหรัฐต่อหลายคนเนี่ยก็คาดว่าปูตินเนี่ยน่าจะต้องการให้โดนัลด์ทรัมป์นะเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เคยบอกว่าเดี๋ยวจะยุติสงครามอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นมิตรกับทางด้านรัสเซียแต่ไม่ใช่ครับปูตินบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยากให้โจไบเดนนั้นชนะการเลือกตั้งนะคือเลือกที่จะเป็นโจไบเดนเขาต้องการให้โจไบเดนเขาบอกว่าเป็นไงรู้ไหมเพราะโจไบเดนเนี่ยคืออ่านความคิดเขาง่ายอ่านความคิดของโจไบเดนง่ายเป็นนักการเมืองที่ทำไปตามระบบแบบแผนปกติทั่วไปดังนั้นคิดรู้เลยว่าถ้าเขาจะทำอะไรแบบนี้เนี่ยเขาจะคิดยังไงต่อไปนะอ่านความคิดเขาง่ายเขาคิดจะทำอะไรเนี่ยเรารู้ก่อนคือพูดง่ายๆเนี่ยคือดักทางถูกอ่ะนี่คือสิ่งที่ปูตินบอกทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะแล้วคนอเมริกันเนี่ยบอกว่าโจไบเดนเนี่ยแก่เกินไปแล้วนะครับสมองเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วปูตินก็บอกว่าเราเนี่ยเคยเจอกับโจไบเดนเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วนะเจอเมื่อ3 ปีที่แล้วก็ยังไม่มีอาการอะไรนะยังพอที่จะเป็นผู้บริหารได้อยู่นะฮะนี่คือสิ่งที่ทางด้านในส่วนของปูตินนั้นบอกนะครับหลายคนก็เอ๊ะทำไมปูตินถึงต้องการที่จะให้โจไบเดนเป็นผู้นำสหรัฐก่อนอย่างที่บอกนะฮะว่าปูตินอาจจะคิดว่าถ้าโจไบเดนเป็นผู้นำสหรัฐต่อเนี่ยรู้เลยเขาจะคิดอะไรทำอะไรเนี่ยคือดักทางได้ถูกหมดมองเกมการเมืองได้ง่ายมองเกมการเมืองได้ง่ายนะมองวิธีคิดการวางแผนของโจไบเดนได้ง่ายกว่าโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยมีอะไรที่ซับซ้อนและมีอะไรที่มักจะสร้างความประหลาดใจเนี่ยให้กับคนอเมริกันหรือว่าคนทั้งโลกอยู่บ่อยครั้งครับพูดถึงเรื่องของวลาดิเมียร์ปูตินนะคะเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงนามเรื่องของกฎหมายที่ห้ามวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติการทหารรวมไปถึงมีการลงโทษสำหรับใครที่มีการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าต่อต้านอย่างเปิดเผยล่าสุดนี้นะคะรัฐบาลของรัสเซียมีการสั่งห้ามในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ปฏิบัติการทางทหารในยูเครนแล้วก็ลงโทษผู้ที่มีการต่อต้านด้วยนะคะโดยมีการนำกฎหมายมาใช้ครั้งนี้ขณะเดียวกันกฎหมายดังกล่าวนี้อนุญาตให้ทางการของรัสเซียสามารถที่จะยึดเงินทรัพย์สินสินทรัพย์หรือว่าสิ่งของที่มีค่าของผู้ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในการวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติการของรัสเซียในยูเครนแล้วก็มุ่งเป้าไปที่
ผู้ลี้ภัยชาวรัสเซียเนี่ยที่ออกนอกประเทศ แม้ว่าออกไปแล้วแต่ว่ายังมีทรัพย์สินอยู่ที่บ้านอยู่ที่รัสเซียก็ยังสามารถยึดทรัพย์ได้เช่นเดียวกันขณะที่วอยาเชฟลาฟวอลดินประธานสภาดูมาเนี่ยเคยพูดประเด็นเรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วบอกว่ากฎหมายตัวนี้จะมุ่งเป้าไปที่คนที่ทรยศและก็ดูหมิ่นทหารของประเทศรวมไปถึงหักหลังต่อบ้านเกิดเมืองนอนของรัสเซียด้วยค่ะนอกจากนั้นครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียนะครับว่ากำลังใกล้ประสบความสำเร็จในการสร้างวัคซีนต้านมะเร็งรวมทั้งยาปรับภูมิคุ้มกันโดยหวังว่ายาเหล่านี้จะถูกนำมาใช้รักษาผู้ป่วยมะเร็งได้เร็วๆนี้นะครับอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นไม่ได้ให้รายละเอียดว่าวัคซีนเหล่านี้เป็นวัคซีนสำหรับมะเร็งชนิดใดหรือใช้เทคโนโลยีแบบใดนะครับสำหรับวัคซีนมะเร็งนั้นเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีด้านการแพทย์ที่หลายประเทศนั้นกำลังเร่งพัฒนาโดยปีที่ผ่านมานั้นรัฐบาลอังกฤษได้เซ็นสัญญากับบริษัทไบออนเทคในเยอรมนีเพื่อเริ่มทดลองวัคซีนต้านมะเร็งในมนุษย์โดยตั้งเป้าว่าจะเริ่มใช้งานจริงกับผู้ป่วยเนี่ย 10,000 คนในปี 2030 นะครับขณะที่บริษัทยายักษ์ใหญ่อื่นๆทั้งโมเดอร์นาและ Merck & Co กำลังพัฒนาวัคซีนที่ผลการศึกษาในขั้นกลางพบว่าช่วยลดโอกาสที่มะเร็งผิวหนังเมลานโนมาเนี่ยครับจะกลับมาเป็นซ้ำอีกหรือว่าลดโอกาสการเสียชีวิตได้ครึ่งหนึ่งหลังการรักษาเป็นเวลา 3 ปีด้วยกันครับนับตั้งแต่ที่มีการปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนนะคะเราจะเห็นว่ามีหลายบริษัทเนี่ยมีการยุติการดำเนินการที่รัสเซียไปเนี่ยหลายที่หลายแห่งด้วยกันเหมือนกับที่บริษัทสเตลแลนทิสมีการระงับการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์เนี่ยในรัสเซียไปตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน 2 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าการตัดสินใจดังกล่าวนี้ไม่ได้ทำให้การดำเนินการระหว่างรัสเซียหยุดร่วมมือกับพันธมิตรจากจีนนะคะในการผลิตรถยนต์ซีตรองเพราะว่ามีข้อมูลที่ถูกเปิดเผยช่วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาว่าบริษัทออโตโมทีฟเทคโนโลยีของรัสเซียมีการนำเข้าอุปกรณ์ประกอบรถยนต์จำนวน 42 ชุดสำหรับการประกอบรถยนต์ซีตรอง 45 Aircross ที่มีโรงงานในแคว้นคาลูกาซึ่งสเตลทิสยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อยู่นะคะแล้วก็จากที่ไปสอบถามเรื่องของตัวแทนยังยืนยันว่ามีการผลิตรถยนต์ซีตรองรุ่น 45 Aircross เกิดขึ้นที่รัสเซียจริงแม้ว่ายังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าอุปกรณ์ดังกล่าวของจีนอยู่ภายใต้ขอบเขตมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกของรัสเซียหรือไม่เพราะว่าจีนไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการคว่ำบาตรรัสเซียด้วยแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะคะว่าทางด้านของบริษัทสเตลเทนทิสจะมีความส่วนรู้เห็นในการนำเข้าด้วยหรือไม่ค่ะครับในขณะที่ทางด้านแกรนด์แชฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษได้ออกมาประกาศนะครับว่าตัวเองนั้นภูมิใจที่จะประกาศว่าอังกฤษจะจับมือกับลัตเวียจะเป็นผู้นำแนวร่วมระหว่างประเทศพัฒนาโดรนที่สำคัญสำหรับยูเครนซึ่งก็บอกว่าจะมีการมอบความสามารถที่จำเป็นแก่ยูเครนในการป้องกันตนเองเพื่อที่จะทำให้มีชัยชนะในสงครามครั้งนี้และจะทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นพ่ายแพ้สงครามและบอกว่าจะให้ปูตินนั้นได้คิดว่าการกระทำของเขานั้นเนี่ยครับมันโหดร้ายและป่าเถื่อนแกรนด์เชฟบอกว่าในฐานะสมาชิกแนวร่วมอังกฤษจะเริ่มและก็ปรับปรุงจัดหาโดรนแบบมุมมองบุคคลที่1หรือว่า FPV ของชาติตะวันตกโดยโดรนเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพสูงในสนามรบช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถรู้สถานการณ์เอาชนะตำแหน่งศัตรูรถหุ้มเกราะและก็เรือได้โดยโครงการนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวแพ็กเกจโดรนมูลค่า200 ล้านปอนด์ที่นายกรัฐมนตรีริชี่ซูแนกประกาศเอาไว้เนี่ยตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานอกจากนี้แกรนด์แชฟระบุนะครับว่าอังกฤษจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นได้รับสิ่งที่ต้องการจะมีการเพิ่มการช่วยเหลือเนี่ยครับอีก 2,500 ล้านปอนด์ในปีนี้นอกเหนือจากการทุ่มเงินอีก200 ล้านปอนด์เพื่อผลิตโดรนซึ่งจะทำให้อังกฤษนั้นกลายเป็นซัพพลายเออร์โดรนรายใหญ่ที่สุดของยูเครนทั้งนี้อังกฤษนั้นจะสั่งซื้อโดรน FPV หลายพันลำสำหรับยูเครนจากผู้ผลิตในอังกฤษเองซึ่งจะเป็นการผลักดันพัฒนาอุตสาหกรรมและช่วยให้บรรลุการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกแถลงการนะครับบอกว่าการช่วยเหลือยูเครนไม่ว่าด้านเทคโนโลยีและก็การพัฒนาทักษะโดยบรรดาแนวร่วมของโครงการโดรนดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยเดนมาร์กเอสโตเนียเยอรมนีลิทัวเนียเนเธอร์แลนด์สวีเดนและยูเครนซึ่งประเทศที่เข้าร่วมก็ลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงในการจัดหาอาวุธให้กับยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีการคาดการณ์กันว่าอาจจะต้องใช้เงินอย่างน้อยอีก10 ล้านยูโรในการซื้อโดรนให้กับยูเครนภายในปีหน้าก่อนครับขณะที่สหราชอาณาจักรนะคะต้องการที่จะเพิ่มงบประมาณในการช่วยเหลือยูเครนแต่ถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขจากสำนักงานสถิติแห่งชาติของสหราชอาณาจักรเนี่ยบอกว่าณตอนนี้เองรายงาน GDP ของประเทศนะคะหดตัวลงไปประมาณ 0.3% ตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีที่ผ่านมาแล้วก็ไปดูตัวเลขเพิ่มเติมนะคะนี่คือเป็นการหดตัวหรือว่าลดลงติดต่อกันอย่างน้อย2 ไตรมาส
ถ้าเกิดว่าพูดถึงทางทฤษฎีหมายความว่าเศรษฐกิจของประเทศตอนนี้กำลังเผชิญกับภาวะถดถอย และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรกำลังกลับเข้าสู่ภาวะดังกล่าวนี้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4.0% สูงกว่า2เท่านะคะเมื่อปีที่ผ่านมาขณะที่ถ้าเกิดว่าไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยิ่งเป็นการเพิ่มแรงกดดันให้กับรัฐบาลของริชี่ซูนักที่ก่อนหน้านี้เคยประกาศว่าการพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศคือวาระแห่งชาติและถ้าเกิดว่าการเมืองในครั้งนี้เศรษฐกิจในครั้งนี้มันถดถอยไปอาจจะส่งผลเรื่องของคะแนนความนิยมของตัวเขาเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณมกราคมปีหน้าก็จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ